ยับแล้วครับผมนี่คือเนินเลสบูครับยับแน่นอนครับยับแน่นอนโอ้ยโหดมากครับโอ้โหยังรุดบุญไล่รุดบ่เก็บไรบ่ไล่รถมาซอยกันแน่ลงมาหลายๆเลยลงมาหลายๆคนกระดิกเด็ดตัวนี้มันบินไปทางไหนๆเขาแชร์อากาศเขาได้ไหมแชร์เลยครับ